กล้องมันไปแล้วถ้ามันจะตกแบบโอเคซีรีส์คุยค่ะจะพามารีวิวตักชี่โอเคบอกว่าไม่ได้ฟูขนาดมันร้อนมากมาดูชิ้นโฮมเมดกันก่อนนะคะจะไม่พูดมากจะเป็นฮันโนจะเป็นเพชรเกล็ดใสนะคะชิ้นแรกก็จะเป็นเค้กโลโอ้โหแสงมากแสงมันไม่เต็มใจให้เลยเมื่อเราไม่ทำงานเพราะว่ามันไม่มีที่ตั้งกล้องนะคะจิบอันนี้สโลว์ไหมนิดหน่อยนะคะก็จะมีเป็นโดนกัดและที่อยู่ในถุงเดียวกันกล้องจ๋ากล้องคือเราไม่ได้นั่งหันหน้าไปทางแสงเราหันหน้าหันหลังให้แสงอันที่สามนะคะจะเป็นขอตัดต่อแล้วกันเนาะมันจะได้เวลาไม่นานแป๊บหนึ่งนะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ที่รีวิวไปในคลิปนะคือคลิปมันเนี่ยเป็นพวกอันนี้เป็นกล่องมันเลมอนอันนี้จะเป็นกูดมอร์นิ่งเบรดอันนี้จะเป็นปังแผ่นไอบูมรุ่นเก่านะคะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะที่ทำเองทำจากพับนะคะทำจากพับนะคะมีสองหน้าหน้ายิ้มนะคะแล้วก็มีโบตรงนี้ด้วยนี่จะเป็นหน้าบึ้งนะมีแบบนี้ด้วยร้อนชิ้นต่อไปนะคะอันนี้ก่อนจะเป็นชิ้นส่วนไอศครีมโคนนะคะต่อไปก็จะเป็นชิ้นส่วนไอศครีมโคนอันล่างนะชิ้นต่อไปนะคะเป็นจัมโบ้บะแสงค่ะนี่นะจัมโบ้บะโอเคแล้วก็จะมีเป็นที่นี่นะมันคืออะไรก็ไม่รู้โอ้ที่มันเป็นยางต่อไปนะคะเป็นชิ้นส่วนสับปะรดชวานะคะแล้วก็ชิ้นส่วนประวานมิลลี่เล็กๆเนาะก็จะเป็นชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปโดนัทชิ้นแรกชิ้นต่อไปคิดสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ชิ้นนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะไอติมนะคะจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์ปังคิตตี้ชิ้นส่วนไอติมนะคะชิ้นสุดท้ายของอลิซกุชิเป็นน้องหนักก็จบไปแล้วนะคะกับวิดีโอคือตัดต่อหมดมากใช่ไหมก็ตัดต่อไปจริงๆเพราะคลิปมันวิดีโอมันนานไปนะคะเดี๋ยวมันจะแบบอันนี้เนาะก็สำหรับอันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย